อย่างนี้ฟุ้ยฟุ้ยซิปฟุ้ยฟุ้ยฟุ้ยเยอะอยู่อะค่ะก็พยายามที่จะดึงความสามารถที่มีอยู่ออกมาให้หมดเลยรู้สึกดีใจที่สามารถจะเล่นเครื่องดนตรีไทยได้คือต้องบอกว่าเราเทสขาแล้วสวยงามมากเลยนะคะเป็นขาลายสวยมากแล้วก็ลองดูสิดูที่คิมแล้วกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างซิปโอเคเฮ้ยโอเคซิปดัสครับซิปโอเคเอาเก่งหลุดเว้ยนี่โอเคเสร็จอะไรวะฟุ้ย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 ครับณตำบลเวียงอำเภอชิงขอนจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นอำเภอชายแดนติดแม่น้ำโขงที่นี่เป็นที่ตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่ง โอ้ครับ และในห้องสมุดของโรงเรียนก็พบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริตั้งแต่เริ่มโครงการเมื่อพุทธศักราช 2511 ให้จัดทำเป็นหนังสือบรรจุสัทธวิชาครบทุกแขนงเพื่อเยาวชนและคนทั่วไปสามารถค้นหาความรู้เพิ่มพูนปัญญาด้วยตนเองในยามขาดแคลนทุน แต่มีชุดนี้เหมาะกับเพียบนะซิป เวลาว่างก็จะไปทานศูนย์สารานุกรม ครั ค่ะ บ เพราะว่าในนั้นมีความรู้ที่เราไปคว้าถ้าเด็กๆไม่ได้อ่านหนังสือก็จะไม่ฉลาดแล้วก็ไม่มี โอเค รู้ โอเคแช่ ที่มีแต่เรียนในท้องถิ่นทำสิ่งต่างๆคือและ
จากสถานีวิทยุโทรทัศน์สาขาทางไกลทางดาวเทียมโดยออกอากาศที่โรงเรียนบางปลายกังวลซึ่งส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เด็กหญิงอาทิตย์ตาฟ้าสุขและธรรมะในการจัดการเข้าตรง ด้วยพระราชปนิพพานคืนความเป็นครูและนักการศึกษาที่แท้จริงทรงคิดค้นและส่งเสริมการศึกษารูปแบบพิเศษต่างๆที่เหมาะสมกับสภาพภูมิสังคมและที่สำคัญคือความพร้อมของตัวบุคคล หรือยังนี่ฮบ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 เย็บ